อยกเลิกพื้นที่สื่อมวลชนไทยนะคะเพื่อให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติเพิ่มพื้นที่นะคะ โปรดทราบตั้งแต่วันที่3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2562 เป็นต้นไปท่าอากาศยานดอนเมืองขอยกเลิกพื้นที่สื่อมวลชนไทยนะคะเพื่อให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติเพิ่มพื้นที่นะคะ Start of the walk. Please watch your step. Start of the walk. Please watch your step. Start of the walk. Please watch your step.